เมษายนปี 1815 ภูเขาไฟแทมโบราบนเกาะซุมบาวาในอินโดนีเซียระเบิดด้วยพลังมหาศาลเศษเท่าฐานและซัลเฟอร์ไดออกไซด์ถูกพ่นขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศกระจายไปทั่วโลกสร้างม่านบางๆที่ดักจับแสงอาทิตย์ลดอุณหภูมิโลกลงอย่างฉับพลันและผลที่ตามมาก็คือปรากฏการณ์ The Year Without a Summer หรือปีที่ไร้ฤดูร้อนเป็นปีที่ธรรมชาติพลิกโฉมโลกหิมะตกในเดือนมิถุนายนแม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งในเดือนสิงหาคมพืชผลตายหมดจนทั่วซีกโลกเหนือนำไปสู่ความอดอยากโรคระบาดและการเปลี่ยนแปลงทางสังคมครั้งใหญ่แต่ในความมืดมิดของปีนั้นก็ยังเกิดสิ่งสร้างสรรค์ที่ส่งต่อได้มาจนถึงปัจจุบันทั้งวรรณกรรมศิลปะและนวัตกรรมต่างๆเช่นกันติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน1816ปีที่โลกหยุดหายใจสมองที่มีสุขภาพสมบูรณ์และพร้อมรับองค์ความรู้ใหม่ๆเป็นปัจจัยสำคัญในการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยคุณประโยชน์จากกรดไขมันโอเมก้า 3 อย่าง Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาที่คิดค้นสูตรและผลิตในนอร์เวย์ประเทศที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลกด้านมาตรฐานการผลิตน้ำมันปลาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulchannel หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. ปรากฏการณ์แปลกประหลาดทั่วโลกในปี 1816 ผู้คนทั่วโลกต่างสับสนกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นหมอกแห้งแปลกประหลาดปรากฏในสหรัฐอเมริกาตะวันออกม่านหมอกนี้ทำให้แสงอาทิตย์หม่นลงจนสามารถมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าไม่มีลมหรือฝนใดๆสามารถขับไล่หมอกนี้ได้ในภายหลังนักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าม่านละอองลอยซัลเฟตในชั้นสตราโตสเฟียร์ปรากฏการณ์ที่เกิดจากฝุ่นภูเขาไฟในชั้นบรรยากาศสูงท้องฟ้าทั่วยุโรปกลายเป็นสีแดงและสีเขียวที่ผิดปกติโดยเฉพาะในลอนดอนพระอาทิตย์ตกมีสีสันจัดจ้านเกินธรรมชาติจนศิลปินหลายคนได้บันทึกภาพเหล่านี้ไว้ในงานของพวกเขาในบางพื้นที่ของยุโรปและอเมริกามีรายงานการตกของหิมะสีน้ำตาลสีแดงและสีเหลืองซึ่งเป็นผลมาจากเท่าภูเขาไฟที่ปะปนอยู่ในชั้นบรรยากาศที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือฤดูกาลที่เหมือนจะถอยหลังในนิวอิงแลนด์ชาวบ้านบันทึกว่าแทนที่อากาศจะอุ่นขึ้นเมื่อเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิกลับหนาวเย็นลงเรื่อยๆทุกเดือนในปี 1816 มีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นข้าวโพดที่ปลูกไว้มักจะแข็งตายเมื่อถึงเดือนมิถุนายนชาวไร่ต้องสวมเสื้อโค้ทและถุงมือในช่วงกลางฤดูร้อนและสระน้ำกลายเป็นน้ำแข็งแม้ในเดือนกรกฎาคม 2. อุณหภูมิโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงอุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกลดลง 0.4 ถึง 0.7 องศาเซลเซียสแม้จะดูเหมือนเป็นตัวเลขที่ไม่มากแต่ผลกระทบทางภูมิอากาศกลับรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อในยุโรปกลางและตะวันตกอุณหภูมิช่วงฤดูร้อนลดลงถึง 3-4 องศาเซลเซียสทำให้ฤดูร้อนในปี 1816 กลายเป็นฤดูร้อนที่หนาวเย็นที่สุดในยุโรประหว่างปี 1766 ถึง 2000 บันทึกอุณหภูมิในอังกฤษตอนกลางชี้ว่าเป็นปีที่หนาวเย็นที่สุดเป็นอันดับ 11 นับตั้งแต่เริ่มเก็บข้อมูลในปี 1659 และเป็นเดือนกรกฎาคมที่หนาวเย็นที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้แพทย์ชาวเซเลมแมสซาชูเซตส์เอ็ดเวิร์ดโฮลีโอ๊กซึ่งเป็นนักสังเกตการสภาพอากาศและนักดาราศาสตร์สมัครเล่นได้บันทึกขณะที่เขาอยู่ที่ฟรันโคเนียนิวแฮมป์เชียร์เมื่อวันที่ 7 มิถุนายนว่าอากาศหนาวเย็นอย่างยิ่งพื้นดินแข็งตัวมีหิมะตกตลอดทั้งวันน้ำแข็งย้อยยาว 12 นิ้วในช่วงเที่ยงวันหลังจากนั้นเขายังมีบันทึกในช่วงปีว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันจากฤดูร้อนเป็นฤดูหนาวในวันที่ 17 สิงหาคมและภายในวันที่ 21 สิงหาคมพืชถั่วและข้าวโพดถูกทำลายจนหมดเขาเขียนว่าทุ่งนาว่างเปล่าและขาวโพลนราวกับเดือนตุลาคมความผันผวนของอุณหภูมิก็น่าตกใจไม่แพ้กันครับในอเมริกาเหนืออุณหภูมิสามารถเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจากอุณหภูมิฤดูร้อนที่ปกติสูงถึง 35 องศาเซลเซียสเป็นระดับที่ใกล้จุดเยือกแข็งภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหนังสือพิมพ์ในนอร์ฟอร์กเวอร์จิเนียรายงานว่าบัดนี้เป็นกลางเดือนกรกฎาคมและเรายังไม่มีอะไรที่เรียกได้อย่างเหมาะสมว่าฤดูร้อนลมตะวันออกพัดมาเกือบ3 เดือนแล้วพระอาทิตย์มักถูกบดบังด้วยเมฆอากาศชื้นและไม่สบายบางครั้งก็หนาวเย็นจนทำให้เราต้องหาความอบอุ่นจากเตาผิง 3. วิกฤตการณ์ทั่วโลกสิ่งที่น่ากลัวกว่าอุณหภูมิที่ลดลงคือผลกระทบต่อการเกษตรและการผลิตอาหาร
พืชผลทั่วยุโรปและอเมริกาเหนือล้มเหลวอย่างหนักในเยอรมนีเกือบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะนำอาหารเข้ามาวิกฤตการณ์นี้รุนแรงถึงขนาดที่นักประวัติศาสตร์จอห์นดีโพสต์เรียกว่า The Last Great Subsistence Crisis in the Western World หรือวิกฤตการขาดแคลนอาหารครั้งสุดท้ายในโลกตะวันตกในไอร์แลนด์มันฝรั่งข้าวสาลีและข้าวโอ๊ตขาดตลาดนำไปสู่ความอดอยากที่รุนแรงราคาอาหารพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วยุโรปในสหรัฐราคาข้าวโอ๊ตเพิ่มจาก12เซนต์ต่อบุชเชลในปี 1815 เป็น92เซนต์ในปี 1816 ผู้คนที่หิวโหยชุมนุมประท้วงหน้าตลาดธัญพืชและร้านขนมปังแม้ว่าการจลาจลจะเป็นเรื่องปกติในช่วงที่เกิดความหิวโหยแต่การจลาจลเรื่องอาหารในปี 1816 และ 1817 ถือเป็นช่วงเวลาที่รุนแรงที่สุดในทวีปยุโรปนับตั้งแต่การปฏิวัติฝรั่งเศสความหายนะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในยุโรปในควิเบกแคนาดาขนมปังและนมหมดคลังชาวโนวาสโกเชียต้องต้มสมุนไพรที่หาได้เพื่อประทังชีวิตในบราซิลตอนเหนือเกิดความแห้งแล้งรุนแรงแม่น้ำแห้งขอดปศุสัตว์ล้มตายและผู้คนอพยพไปยังชายฝั่งแม่น้ำใหญ่เพื่อหาน้ำโรงสีหยุดทำงานเพราะไม่มีลมพัดให้กังหันหมุนแต่หากกังหันจะหมุนได้ก็ไม่มีธัญพืชให้บดแต่ความหายนะที่รุนแรงยิ่งกว่าคือการระบาดของโรคระหว่างปี 1816 และ 1819 นั้นเกิดการระบาดของไทฟัสครั้งใหญ่ในหลายส่วนของยุโรปโดยเฉพาะไอร์แลนด์ อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ และสกอตแลนด์และเนื่องจากความอดอยากมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 65,000 คนในอินเดียฝนมรสุมที่ล่าช้าทำให้เกิดฝนตกหนักซึ่งทำให้อหิวาตกโรคแพร่กระจายจากแคว้นเบงกอลไปไกลถึงมอสโกซึ่งสายพันธุ์อหิวาตกโรคใหม่นี้ยังแพร่ระบาดไปทั่วโลกในทศวรรษต่อมาทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายล้านคน 4. กำเนิดวรรณกรรมสยองขวัญในขณะที่โลกกำลังเผชิญกับความมืดมนและหายนะกลุ่มนักเขียนหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งได้ร่วมกันสร้างผลงานที่เปลี่ยนวงการวรรณกรรมตลอดกาลในตอนนั้นแมรี่ก็อดวินอายุ 18 ปีได้เดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์พร้อมกับคนรักของเธอคือกวีเพอร์ซี่เซลลี่และพี่สาวต่างมารดาแคลร์แครมอนต์เพื่อไปเยี่ยมลอร์ดไบรอนที่วิลล่าดิโอดาติริมทะเลสาบเจนีวาแทนที่จะได้ปิกนิกในแสงแดดอันอบอุ่นบนเทือกเขาแอลป์พวกเขากลับต้องติดอยู่ในบ้านเนื่องจากพายุฝนฟ้าคะนองอันเลวร้ายด้วยความเบื่อหน่ายไบรอนจึงเสนอให้ทุกคนในกลุ่มแข่งขันกันเขียนเรื่องผีแม้ว่าพวกเขาทุกคนจะรับคำท้าแต่มีเพียงจอห์นวิลเลียมโพลิดอรีแพทย์ส่วนตัวของไบรอนที่เริ่มเขียนก่อนเรื่องสั้นของเขานั้นเกี่ยวกับขุนนางที่เป็นอมตะและสุดท้ายถูกพัฒนาต่อมาเป็นนวนิยายเรื่องแวมไพร์ซึ่งได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นภาพลักษณ์สมัยใหม่ของแวมไพร์อย่างไรก็ตามแมรี่ก็อดวินคือผู้ที่สร้างอสูรที่มีอิทธิพลมากที่สุดในช่วงวันฝนตกเหล่านั้นเธอนอนไม่หลับคืนหนึ่งขณะที่พายุใหญ่กำลังคำรามอยู่ข้างนอกทันใดนั้นก็มีแสงฟ้าแลบและในแสงวูบนั้นเธออ้างในภายหลังว่าได้เห็นร่างประหลาดของมนุษย์ที่ถูกยืดออกและหลังจากนั้นก็เริ่มแสดงสัญญาณของชีวิตด้วยการทำงานของเครื่องจักรอันทรงพลังภาพหลอนนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของนวนิยายในปี 1818 ของเธอ Frankenstein หรือชื่อรองว่า The Modern Prometheus 5. กำเนิดสิ่งใหม่ทั่วโลกท่ามกลางความมืดมิดกลับมีแสงสว่างของนวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบถึงปัจจุบันการขาดแคลนข้าวโอ๊ตสำหรับม้าทำให้ราคาการเดินทางสูงขึ้นเป็นแรงบันดาลใจให้นักประดิษฐ์ชาวเยอรมันคาร์ล สไตรส์ค้นคว้าวิธีการเดินทางโดยไม่ใช้ม้าและในปี 1817 เขาประดิษฐ์ไรซีนหรือเวโลซิเพดซึ่งเป็นต้นกำเนิดของจักรยานสมัยใหม่การอพยพครั้งใหญ่ก็เป็นผลมาจากสภาพอากาศที่เลวร้ายช่วงปลายปี 1816 และครึ่งแรกของปี 1817 ผู้คนจำนวนมากได้ละทิ้งบ้านเรือนทั่วนิวอิงแลนด์และมุ่งหน้าไปทางตะวันตกเพื่อหาที่ที่อากาศไม่หนาวเย็นจนเกินไปประชากรในเวอร์มอนต์ลดลง 10,000 ถึง 15,000 คนในช่วงปี 1816 ถึง 1817 ซึ่งมากกว่าการเติบโตของประชากรทั้งหมดใน 7 ปีก่อนหน้านั้นการอพยพนี้ส่งผลต่อภูมิประเทศทางการเมืองของอเมริกาอย่างลึกซึ้งหลายคนนั้นย้ายไปยังดินแดนเบิร์นโอเวอร์ดิสทริกในนิวยอร์กตอนเหนือซึ่งต่อมาก็ได้กลายมาเป็นศูนย์กลางของขบวนการต่อต้านทาสในอเมริกาอินเดียนาได้รับสถานะเป็นรัฐในเดือนธันวาคมปี 1816
และอิลลินอยส์ใน2 ปีต่อมาทุกวันนี้หากเดินผ่านป่าในนิวอิงแลนด์คุณยังอาจพบหลุมเก็บของใต้ดินและกำแพงหินที่ถูกทิ้งร้างจากครอบครัวที่ละทิ้งบ้านเรือนในปี 1816 ในเอเชียการระบาดของอหิวาตกโรคที่เกิดจากสภาพอากาศแปรปรวนในอินเดียได้สร้างแรงกดดันให้ปรับปรุงสุขอนามัยในเมืองต่างๆทั่วโลกเมื่ออหิวาตกโรคระบาดถึงลอนดอนในปี 1831 และนิวยอร์กในปีถัดมามันกระตุ้นให้เกิดการปฏิวัติด้านสุขาภิบาลที่จะเปลี่ยนสถานที่เช่นลอนดอนและท่อระบายน้ำเปิดขนาดใหญ่เป็นเมืองสมัยใหม่ที่มีระบบระบายน้ำและการจัดการของเสียการปฏิวัตินี้ช่วยชีวิตคนนับล้านจากโรคติดต่อในศตวรรษต่อมาจัสตัส ฟอน ลิบิกนักเคมีที่เคยประสบกับความอดอยากในเดมสตัดเยอรมนีได้ศึกษาโภชนาการของพืชและในที่สุดเขาก็แนะนำปุ๋ยแร่ธาตุซึ่งปฏิวัติการเกษตรได้ในเวลาต่อมาในจีนการเปลี่ยนแปลงในการเพาะปลูกก็เกิดขึ้นเช่นกันชาวนาในมณฑลยูนนานเปลี่ยนจากการปลูกข้าวไปเป็นการปลูกฝิ่นเพื่อเป็นพืชเงินสดที่พวกเขาสามารถเก็บออมได้สำหรับช่วงเวลายากลำบากในอนาคตยูนนานจึงกลายเป็นแหล่งผลิตฝิ่นที่สำคัญของโลกแต่ว่าก็ส่งอิทธิพลในการมอมเมาชาวจีนในอีก50 ปีต่อมา 6. แนวคิดทางศาสนาปีที่ไร้ฤดูร้อนนั้นไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงภูมิประเทศและสังคมแต่ยังส่งผลต่อแนวคิดทางศาสนาด้วยหนึ่งในผลกระทบที่สำคัญที่สุดนั้นเกิดขึ้นในอเมริกาครอบครัวของโยเซฟ สมิธย้ายจากนอร์วิช เวอร์มอนต์ไปยังพาลไมรา นิวยอร์กการย้ายถิ่นฐานนี้ก็นำไปสู่เหตุการณ์ที่โจเซฟ สมิธอ้างว่าได้พบกับเทวทูตมอโรไนและแผ่นทองคำซึ่งนำไปสู่การก่อตั้งศาสนาคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้ายหรือศาสนามอร์มอนในยุโรปโดยเฉพาะในอังกฤษผู้คนนั้นเชื่อว่าสภาพอากาศที่ผิดปกติเป็นการลงโทษจากพระเจ้าบทความในหนังสือพิมพ์หลักกล่าวถึงฤดูร้อนที่หายไปว่าเป็นพระพิโรธของพระเจ้าและจำนวนผู้คนที่เข้าโบสถ์ก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเห็นได้ชัดว่าศาสนาให้คำอธิบายและความหวังในช่วงเวลาที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในอิตาลีคำทำนายโบโลญญาทำให้เกิดความตื่นตระหนกเรื่องวันสิ้นโลกนักดาราศาสตร์นิรนามทำนายว่าจุดบนดวงอาทิตย์จะครอบคลุมดวงอาทิตย์และทำให้เกิดความมืดในวันที่18 กรกฎาคมปี 1816 เมื่อฤดูใบไม้ผลิที่มืดมนตามมาด้วยฤดูร้อนที่มืดและหนาวยิ่งกว่าหลายคนจึงเริ่มหวาดกลัวว่าคำทำนายนี้กำลังจะเป็นจริงและวันสิ้นโลกใกล้จะมาถึงนักบวชและนักเทววิทยาหลายคนตีความเหตุการณ์นี้เป็นสัญญาณแห่งยุคสุดท้ายการอ้างอิงพระคัมภีร์เกี่ยวกับความมืดมิดหิมะนอกฤดูและความอดอยากเพิ่มขึ้นอย่างมากในขณะที่บางคนนั้นเชื่อมโยงกับคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์เกี่ยวกับวันสิ้นโลกแต่ความศรัทธาทางศาสนาไม่ได้ทำให้ผู้คนหยุดค้นหาคำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์ซึ่งในที่สุดก็นำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างภูเขาไฟและสภาพภูมิอากาศโลกจะเห็นได้ชัดครับว่าแม้ในยามที่มืดมิดที่สุดนั้นมนุษย์ยังสามารถปรับตัวเรียนรู้และเติบโตได้แต่ที่แน่ๆความท้าทายของมนุษย์ในปัจจุบันคือการได้เลือกครับว่าจะรอให้วิกฤตธรรมชาตินั้นบังคับให้เราเปลี่ยนแปลงหรือจะเรียนรู้จากอดีตและลงมือทำก่อนที่จะสายเกินไป